ทางบุ้งทะลุวังวันนี้บรรยากาศก็เป็นเรื่องของการจัดพิธีศพนะเป็นการจัดพิธีทางศาสนาแล้วก็เป็นเรื่องในครอบครัวซึ่งขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันในวาระที่ควรจะเป็นการไว้อาลัยกันเนี่ยก็มีกลุ่มการเมืองหยิบเอาเรื่องการเสียชีวิตฉวยขึ้นมาแล้วรีบเหมือนกับพยายามตีเหล็กเมื่อร้อนวันนี้เดินทางไปยื่นหนังสือนะครับโดยกลุ่มทะลุฟ้าเรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุฟ้ามีมายพัสราวลีซึ่งก็เป็นหนึ่งในจำเลยคดี112มีไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญพัฒนรักษาอันนี้ก็เป็นผู้ที่เคยติดคุกคดี112แล้วด้วยซ้ำไปยื่นคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาแนวทางตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมก็มีคุณชูศักดิ์ศิรินินประธานกรรมการครับมีคุณนิกรจำนงมีรังสิมันโรมเป็นผู้มารับหนังสือมายพัสราวลีเนี่ยให้สัมภาษณ์ก็พูดถึงความเสียใจกรณีการเสียชีวิตของบุ้งส่วนประเด็นการเมืองที่ไปเคลื่อนไหวนี้ก็พยายามจะอ้างว่าคดี112เป็นคดีทางการเมืองเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคดีของบุ้งรวมถึงคดีที่นักโทษทางการเมืองคนอื่นๆถูกจองจำอยู่ณตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นคดีมาตรา112รวมถึงคดีที่เป็นคดีมูลเหตุทางการเมืองอื่นๆด้วยนะคะคดีเหล่านี้ไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวไม่เหมือนกับคดีอื่นๆทั่วไปอย่างเช่นอันดับแรกคือช่วยพิจารณาเรื่องของมาตรา112ในการนิรโทษกรรมอีกครั้งหนึ่งอย่างจริงจังได้ไหมในตอนแรกในตอนเบื้องต้นหนูเองก็ร่วมเข้าที่ประชุมกับทุกท่านนะคะมีเหตุผลมากมายบอกว่ามาตรา112ยังไม่เป็นปัญหาเป็นคดีที่ต้องแยกออกไปเป็นคดีที่พูดคุยกันยากมีความเป็นไปได้ว่าตอนนั้นจะเกิดการตั้งอนุกรรมาธิการในการพิจารณาเรื่องมาตรา112แยกต่างหากออกไปแต่สุดท้ายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในกระบวนการดำเนินคดีทางการเมืองต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในขั้นไหนก็ตามในเมื่อเห็นปัญหาของคดีความทางการเมืองที่มันสะสมขนาดนี้แล้วเพื่อยุติการสร้างความเสียหายอย่างวงกว้างเนี่ยชะลอคดีความก่อนได้ไหมหยุดพักดำเนินการในกระบวนการต่างๆก่อนได้ไหมไม่ป้อนคนเข้าเรือนจำเพิ่มได้ไหมไม่ให้คนเข้าไปเสี่ยงในการที่จะถูกขังจนตายเพิ่มอีกได้ไหมนะคะอันนี้อย่างที่2นะคะอย่างที่3นี่คือประเด็นที่มีการเรียกร้องบางส่วนหลักๆก็คือย้ำว่าคดี112เป็นคดีการเมืองในมุมของพวกเขาแล้วก็2เรื่องของการประกันตัวควรได้สิทธิการประกันตัวแล้วก็3เรื่องของนิรโทษกรรมรวมด้วยได้ไหมนี่คือเรื่องหลักๆวันนี้คนที่รับเรื่องคุณชูศักดิ์ศิรินินก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก็เสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องคดี112ล่ะทีนี้จะนิรโทษได้หรือเปล่าไปฟังคำชี้แจงครับเรื่อง112ก็ถูกบรรจุไว้ในคณะกรรมการนิรโทษกรรมไม่ได้ตัดออกไปเพียงแต่ว่าขณะนี้ก็ต้องเรียนว่าก็อยู่ในระหว่างการปรึกษาหารือศึกษาดูข้อดีข้อเสียทั้งหลายทั้งปวงเราเห็นใจครับว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะแล้วก็ผมเองก็คิดว่าเราจะพยายามทำเรื่องนี้ให้ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ตามสติปัญญากำลังความสามารถของเราเรื่อง112นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ไปที่กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับส่วนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรด้วยก็ใช้กรณีการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าอันนี้มันสะท้อนว่าคดีการเมืองเนี่ยยังเป็นเรื่องสำคัญและยังกล่าวว่าคดี112เนี่ยมักไม่ได้รับสิทธิ์ประกันตัวเดี๋ยวลองฟังรายละเอียดเพิ่มนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเรื่องคดีทางการเมืองยังเป็นประเด็นสำคัญในสังคมไทยในปัจจุบันนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนไม่กี่คนนะครับรวมถึงปัญหาคดีที่ถูกกล่าวหาตามมาตรา112ด้วยซึ่งจะมีปัญหาพิเศษคือมักจะไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวนะครับการเสียชีวิตของคุณบุ้งนี่ก็ต้องยอมรับว่ามันเกี่ยวข้องกับปัญหานี้นะครับนำสู่การพยายามที่จะประท้วงนะครับซึ่งด้วยการอดอาหารใช่ไหมครับซึ่งแม้ว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้นี่เราให้ฟังมุมที่พยายามเคลื่อนไหวหลังการเสียชีวิตของบุ้งในมุมการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิรโทษกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิประกันตัว ค่ะ นายชัยธวัฒน์เนี่ยถึงขนาดบอกว่าต้องสังคายนาเรื่องสิทธิประกันตัว ราวกับว่าที่บุ้งยังต้องอยู่ในเรือนจำเนี่ยเพราะไม่เคยได้รับการประกันตัว ทั้งหมดนี้เป็นความเท็จนะครับ ประการแรกต่อไปนี้เป็นความเห็นผมแล้วก็ข้อมูลเพิ่มนะฮะประการแรกคดี112ไม่ใช่คดีเห็นต่าง ค่ะ ไม่ใช่ความคิดเห็นต่างแล้วโดน112แล้วก็คดี112ไม่ใช่คดีการเมือง ค่ะ มันคือคดีอาญาอยู่ในหมวดความมั่นคง จากฐานความผิดอะไรจากการกระทำดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตมาตร้าย บุคคลธรรมดาทั่วไปถ้าหมิ่นประมาทก็โดนหมิ่นประมาท ค่ะ แต่ถ้าไปหมิ่นประมาทดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตมาตร้าย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระประมุขของประเทศ จึงจะโดน112 ค่ะ นี่ประการแรกฮะประการถัดมาคดี112ผู้ต้องหามีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวไหมมีสิทธิ์อยู่แล้ว มีสิทธิ์อยู่แล้วครับ แม้กระทั่งผู้วายชนเองเนี่ยก็ได้รับการประกันตัวไปแล้ว แต่ที่ต้องไปติดคุกเพราะไปทำผิดเงื่อนไขการประกันตัว คดีอื่นๆก็เช่นกัน ถ้าเกิดได้รับการประกันตัวแล้วทำผิดเงื่อนไข ก็มีสิทธิ์กลับไปอยู่ในเรือนจำนี่เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างหน้าตาเฉยนะทีนี้เพิ่มเติมเพื่อให้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนฮะคดี112หลายคนที่โดนได้รับการประกันตัวจนถึงวันนี้เมื่อไม่ไปผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวก็ยังอยู่นอกเรือนจำ ค่ะ วันนี้เจ๊จุกคลอง3รวบรวมมาแค่บางส่วนนะ อืม นี่1แบงค์ณัฐพลแล้วก็ตะคทาธรทะลุแก๊สฮะได้รับการประกันตัวออกมาแล้วไม่ทำผิดซ้ำไม่ผิดเงื่อนไข ก็ไม่ต้องถูกเพิกถอนการประกันตัวฮะ ค่ะ แล้วถัดไปอีก วันวลีหรือตี้พะเยานะคะ จากกลุ่มราษฎรเอ๋ยนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาจตุพรแซ่อึงหรือว่านิวค่ะ และก็คนที่4อันนี้สสนะคะ รักชนกศรีนอกสสพักก้าวไกล นี่คือตัวอย่างฮะ ค่ะ ถูกดำเนินคดี112ขอใช้สิทธิประกันตัวศาลอนุญาต ค่ะ ศาลให้ประกันตัว แล้วมีเงื่อนไขอะไร1 2 3 4พอได้รับการประกันมาแล้วไม่ทำผิดเงื่อนไข ก็ไม่ถูกเพิกถอนก็อยู่นอกเรือนจำต่อไปสู้คดี ค่ะ นี่คือชัดเจนมากนะ แต่กรณีของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้รับการประกันตัว แต่ไปทำผิดเงื่อนไขไง ค่ะ นะแล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าบอกว่าทุกกรณีต้องให้การประกันตัว ให้สิทธิการประกันตัวคดี112หมดนะแล้วคุณจะตอบยังไงกับคนที่เคยได้รับสิทธิประกันตัวแล้วหนีคดีไป อันนี้เพียบเลยครับ ใช่ ยกตัวอย่างเช่นพลอยเบญจมาพรนะอันนี้ก็แนวร่วมทะลุวัง ค่ะ นะไปแคนาดาครับ ได้รับการประกันตัวแล้วไปแคนาดา หรืออีกหลายคนค่ะ เมนูสุพิชชา อันนี้ทะลุวังหนีไปแคนาดาค่ะ ครับ เจ๊เขียวกัญญมนคนนี้หนีไปฝรั่งเศสค่ะ อีกคนนี้ตัวตึงเลยค่ะ มัมดิวค่ะ หนีไปเยอรมัน หรือว่าจัสติน นุกจัสติน คนนี้ก็หนีไปแคนาดาค่ะ ครับ แล้วก็ไม้พานุพงศ์คนล่าสุดเลย หลบหนีอยู่ค่ะ ไม่มาฟังคำพิพากษา นั่นทั้งหมดนี้ได้รับการประกันตัวหมดนะ อืม แล้วหนีเลยทีนี้ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาศาลท่านพิจารณาเนี่ยท่านก็ต้องดูว่า แต่ละคดีผู้ต้องหาเป็นยังไง มีเหตุที่จะหลบหนีหรือไม่ แล้วเมื่อประกันตัวไปแล้วมีเงื่อนไขอะไร ถ้าเพิกถอนต้องเข้าเงื่อนไขว่าทำผิดเงื่อนไขก็เพิกถอน ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ระดับผู้นำฝ่ายค้าน แล้วมาพูดให้คนเข้าใจผิดแบบนี้ผมว่าควรจะพิจารณาตัวเองว่า สิ่งที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเพราะเข้าใจคาดเคลื่อนจริง ๆ หรือเจตนาต้องการทำให้สังคมสับสน โดยอาศัยสถานการณ์ที่ผู้คนกำลังมีความรู้สึกร่วม กับการจากไปของบุ้งทะลุวัง อืม แล้วจะพูดยังไงก็พูดได้อย่างนั้นเหรออันนี้ต้องตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ คุณเป็นถึงผู้นำฝ่ายค้านนะ คุณไม่ใช่สสธรรมดา คุณไม่ใช่นักการเมืองธรรมดา เวลาจะพูดอะไรเนี่ยจะฉวยโอกาสใช้สถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ